กราฟฟิตี้กับสตรีทอาร์ตเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือมันพูดกับประชาชนโดยตรงเลยเทคนิคนี้มันคือเทคนิคที่พูดกับคนวงกว้างไม่ได้จำกัดเพศวัยฐานะมันเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการพูดแทนเสียงประชาชนได้ค่อนข้างตรงที่สุดนะผมทำกราฟฟิตี้เริ่มต้นผมเริ่มทำมาจากความสนุกผมเริ่มมาจากความชอบผมสนุกกับการที่จะทำผมมองว่าศิลปะจริงๆไม่จำเป็นต้องรับใช้เรื่องของการเมืองเพราะศิลปะมันเริ่มต้นจากตัวเองผมเห็นด้วยใช่ครับไม่ต้องรับใช้ตัวเองก่อนรู้สึกมันโดดเด่นมากเลยอยู่ตรงกลางดีแล้วครับเพราะปกติเราทำเราก็อยากให้งานเราได้อยู่ตรงที่มันดีที่สุดฉายแสงแล้วหน่อยได้ครับรูปงานอย่างข้างๆนี่งานใครหน่อยข้างๆนี่งานผมนั่นแหละครับเห็นแล้วที่เขียนว่ามวยใช่ครับส่วนงานที่ไม่ได้เขียนชื่อผมก็จะเป็นงานของทีมกับเพื่อนที่อยู่ในเชียงใหม่12คนแต่มีคนบอกว่าถ้าอยากจะมามีใครสักคนแบบเป็นอาจารย์สอนให้มาเจอคนชื่อมวยแล้วถ้าอยากจะคอลแลบบินมาเลยเชียงใหม่มาเจอเขายินดีครับอุปกรณ์ที่นักพ่นเนี่ยคนทำกราฟฟิตี้ต้องมีมันคืออะไรบ้างในมือผมก่อนหน้ากากนี้ป้องกันการฟุ้งเพราะว่าเราไม่เห็นตัวฝุ่นละอองแต่ว่ามันมีต้องมีอันนี้ตลอดเวลาทำงานทุกครั้งแล้วมีอะไรครับก็จะเป็นสีสเปรย์กับหัวเท่านั้นเลยครับเฮ้ยทำไมเรามีหัวหลายแบบด้วยหัวแต่ละแบบมันทำงานต่างกันบางตัวก็จะเป็นหัวแฟตอย่างอันนี้ตัวมีเดียมจะออกประมาณนี้แล้วผมเริ่มยังไงผมก็เอาเดี๋ยวผมน่าจะพอทำได้พอเรารู้ว่าเราจะทำอะไรสมมติวันนี้พี่โค้ชจะทำตัวหนังสือใช่ไหมพี่ตัวหนังสือครับตัวหนังสือก็เลือกสีที่ต้องการจะทำฟิลอินก่อนสีนี้ได้ไหมสีนี้สวยไหมสีดีก็ได้ครับสีนี้จะสวยไหมผมชอบสีนี้ได้ครับถ้าใช้สีส้มใช้สีนี้แล้วไงต่อครับผมมีอุปกรณ์แล้วก็เริ่มเลยครับกำหนดสูงสุดต่ำสุดไว้อย่างนี้ก่อนแล้วก็ซ้ายสุดอะไรแบบนี้ครับพี่ก็จะสามารถเริ่มตัวเคจากหัวมาถึงท้ายได้เกินนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรเจาะใกล้ๆได้เลยครับพี่เพราะว่าถ้าสมมุติว่ายิ่งเราใกล้อย่างเดี๋ยวผมจะทำตรงนี้ใช่ไหมครับได้ถ้าเรายิ่งใกล้เนี่ยเส้นมันจะผมมากขึ้นที่จะทำตัวเคถ้าอยากให้มันดูโค้งสมมติว่าผมโค้งหน่อยก็ล่างมาแบบนี้เลยครับก็เราก็อย่างนี้ได้เลยอย่างนี้ทำกรอบให้ผมทำข้างในได้ป่ะอย่างนี้ได้ครับเดี๋ยวดีกว่าไหมผมล่างให้แล้วถ้าเป็นข้างในมันควรทำยังไงครับก็ถมไปเลยครับจากซ้ายไปขวาเวลาเราทำเราฉีดไปฉีดมาได้เลยป่ะฮะหรือว่าเราควรจะทีละเส้นก็ฉีดแบบไปเงี้ยไปเรื่อยๆครับพี่หรือว่าถ้าอยากให้ไวขึ้นจะลองเป็นหัวแฟตก็ได้มันก็จะใหญ่ขึ้นหัวก็ใหญ่แบบนี้เลยแต่มันจะไวแบบนี้ครับอย่างนี้ใช้กระป๋องเยอะไหมครับกว่าจะทำเสร็จก็ปกติเราจะใช้ประมาณสีละ2ป่องในการถมอะไรครับถ้าเป็นผมจะเน้นผสมสีเอามันก็จะใช้อย่างละหน่อยสมมติว่าเราเอาข้างล่างเป็นสีแดงก็จะเอาสีส้มมาผสมให้เป็นแบบไล่สีเอามันก็จะเสียแค่สีอย่างละครึ่งดูว่าผมเป็นสีส้มทำเร็วมากเลยอันนี้ผมว่าคนดูออกนะว่าอะไรเป็นฝีมือไทยตรงนี้คือชื่อว่าอะไรครับแถวนี้คลองอะไรน่าจะเป็นคลองแสนแสบมันจะทะลุไปเรื่อยๆครับแสนแสบใช่ครับผมเคยมาที่นี่คือมาเดอะมอลล์แล้วผมเคยมาตรงเนี้ยผมเคยมาปีนที่จอดรถอะไรเงี้ยแล้วผมเห็นแบบมันมีงานแบบกราฟฟิตี้เยอะมากเลยใช่ครับเป็นที่เขามาพ่นเล่นพ่นซ้อมมือกันนะครับน่ารักมากเลยใช่นี่ก็รุ่นน้องมาพ่นกันนี่คือมาพ่นเล่นนะครับอันนี้ฉายาของคุณคือครับบิ๊กเดลครับบิ๊กเดล AKA บิ๊กเดลผมชื่อเดลแต่ว่าเดลมันเขียน DALE แต่ผมใช้เป็น DEL แล้วก็เติมบิ๊กไปข้างหน้าเป็นบิ๊กเดลผมถามมาสิแบบสมมติเราเคยวาดอย่างนี้ไปแล้วแล้วไม่จำเป็นจะมีคนสามารถกลิ้งทับขาวเราแล้วมาพ่นใหม่เลยได้ไหมมันมีเรื่องของกฎนิดๆนะครับเช่นแบบถ้าเราจะพ่นทับกันงานที่จะทับข้างหน้ามันควรจะต้องดีกว่างานข้างหลังอย่างเงี้ยเขาทำแบบดูตั้งใจอย่างรูปน้องตัวเมื่อกี้ใช่แล้วอยู่ดีเราหยิบกระป๋องสีกระป๋องนี้มาขีดข้างเงี้ยมันก็อาจจะดูไม่ค่อยโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะงานข้างหลังต้องดีกว่างานก่อนหน้านี้กดดันเหมือนกันนะมันก็กดดันครับแต่ว่าด้วยสังคมมันรู้จักกันหมดเรารู้จักกันเรามีมารยาททางสังคมมันเหมือนจะไม่มีมารยาทนะมันเหมือนจะพ่นกันเละๆแต่ว่าจริงๆมันมีกฎระเบียบของมันมีการพูดคุยกันถ้าบอกรู้จักกันถ้าบอกรู้จักกันจริงคนนี้งานใครครับนี่งานของรุ่นน้องครับชื่อว่าเนี่ยครับซัมเนี่ยครับเขาพ่นไว้ชื่อซัมอย่างคนนี้ DESM เดมช่างไม้อยู่ที่ต่างประเทศผมจำไม่ได้เขามาจากประเทศอะไรแต่เขามา 2-3 รอบแล้วอันนี้เป็นท่าอะไรเหมือนตัวอะไรสักอย่างใช่ผมจะทำเป็นคาแรคเตอร์ที่ผมวาดบ่อยๆมันจะเป็นลิงครับพี่ก็จะเหมือนแทนตัวโอของพี่ไปใช่กว่าจะโปรใช้เวลานานไหมฮะมันแล้วแต่บางคนครับอย่างผมเนี่ยผมไปเสียเวลาในการสเก็ตใส่กระดาษอยู่3 ปีครับโดยที่ไม่ได้ใช้สเปรย์เลยแล้วพอเรามาจับสเปรย์จริงๆมันก็เลยกลายเป็นว่าเรารู้ทฤษฎีแล้วเลยไวแต่บางครั้งคนเราเริ่มเลยก็ได้ก็ไวเหมือนกันแต่จริงๆทำงานด้านนี้อยู่แล้วป่ะครับไม่เคยครับแล้วก่อนนั้นทำอะไรมาเตะบอลกับขายก๋วยเตี๋ยวครับใช่เตะบอลอะไรบอลสโมสรนะบอลเดินสายครับบอลเดินสายใช่ครับเตะบอลเดินสายเป็นหลักชีวิตตนเป็นแบบ
ที่เตะบอลเดินสายเป็นไงบ้างอ่ะ มันสนุกมันหลงไปกับเพราะว่าความฝันผมจริงๆไม่ใช่ศิลปินเป็นนักฟุตบอลอาชีพตอนแรกถ้าเกิดเขาไม่บิดครั้งนั้นผมก็น่าจะเรียกตัวเองกลับมายากครับเพราะว่ามันหลงกับ เพราะว่าเข่าบิดก็เลยต้องเลิก ก็เลยต้องพัก2 ปีครับมันเหมือนกับเรื่องบังเอิญหรืออะไรสักอย่างคือช่วงที่เจ็บคือเป็นช่วงที่ไปต่างประเทศพอดีครับไปหาพี่สาวแล้วก็ได้ไปเจอกับไอ้งานชนิดนี้แหละครับพี่ชอบครั้งแรกคือชอบพื้นที่ก่อนไม่ได้ชอบเทคนิคพูดง่ายๆว่าเราเดินถือผู้กันไปเนี่ยคนจะมองเป็นศิลปินแต่ถ้าเราถือสเปรย์ไปเนี่ยคนมองว่าเป็นพวกไปทำลาย จริงๆแล้วเมื่อก่อนถ้าที่ผมจำความได้อ่ะคือ ครับ การที่มีใครสักคนถือกระป๋องสเปรย์ไป ครั ตาม บ ตี3ตี4ไปเดินข้างกำแพงอ่ะนั่นคือคนไม่ดีนะ ใช่ใช่ใช่เหมือนโจรเหมือนมีปืนอยู่เหมือนมีปืนคือเหมือนพกมีด เหมือน ประมาณนั้น คนไม่ดี มันเป็นภาพลักษณ์ของกระบอกสเปรย์ที่มันดูไม่ดีมันอาจจะเป็นเรื่องของแบบเราอาจจะนึกถึงว่าพ่อสถาบันนู้นพ่อสถาบันนี้มันภาพลักษณ์เก่าๆที่คนยังจำอย่างนั้นอยู่ในเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อน มันไม่ใช่แบบนี้มันไม่ใช่แบบนี้ ใช่มันไม่ใช่งานแบบพวกประ มัน มาณ ไม่ใช่แบบนี้ที่เราคุยกัน ใช่ครับ จ้างกราฟฟิตี้ทำงานยุคแรกเขาจ้างกราฟฟิตี้ทำงานอะไร ก็ทำเป็นพวกงานอีเวนต์เนี่ยครับแบบว่าพ่นเป็นแบ็คดรอปแล้วก็เอาโปรดักต์มาวางคนมายืนถ่ายรูปเก็บกลับไปเลยประมาณเนี้ยค นึ รับ กออกแล้วเหมือนว่าเวลาเอาสินค้าผลิตภัณฑ์ไปวาง ครับ มีพ่น ใช่ครับ หรือเป็นแบ็คดรอปที่ทาง ใช่ เข้า ครับใช่ครับมันจะมากับกระแสพวกฮิปฮอปยุคนั้นยุคพี่โจโจยบอยยุคแรกๆเนี้ยครับ โอ้โห หนังสืออเดเล่มที่หน้าปกเป็นพี่โจโจยบอยเล่มแรกๆเลยอะเล่มที่2เขาก็มาสัมภาษณ์แก๊งพวกผมเนี่ยแหละสมัยนั้น นี่ผมเดินมาเนี่ยงานยังไม่หมดเลยอะ ยังไม่หมด ฝั่ง อั นู้ น น นี้ ก็มี ใช่อันนี้ก็งานผมอันนี้ก็มาพ่นเล่นว่างๆอันนี้คือทำไม่ได้คิดอะไรมากก็มาทำ ผมได้ยินพูดเรื่องต่างชาติเยอะมากเลยว่าต่างชาติบินมาต่างชาติบินมา ครับ อะไรอย่างเงี้ยเราสื่อสารกันยังไงอะฮะ ก็ผ่านทางIG Facebook เนี่ยเขาจะทักมาเช่นเขาจะมาบ้านเราเงี้ยสมมติมีคนหนึ่งเขาพ่นสีเหมือนกันแล้วเขาจะมาประเทศไทยเงี้ยเขาก็จะเริ่มดูแล้วไหนๆมาแล้วก็ขอฝากผลงานไว้หน่อยอยากมาพ่นสีอยากเป็นริมรถในการพ่นสีต่างชาติเงี้ยเขาก็จะเริ่มดู IG Facebook แล้วว่าเขาไปเมืองไหนรู้จักใครเงี้ยพอเขาเจองานใครที่ชอบก็จะทักมา ซึ่งมันแปลกมากนะครับคนไม่รู้จักกันไม่เคยเจอกันไม่ได้เป็นเพื่อนกัน ไปพ่นสีกันในที่สาธารณะอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันมีความขบถคุยกันนะ ใช่เพราะว่าเราอะแต่ที่ผมบอกว่าผมจะเจอคนมาคุยจะมีตำรวจมาไล่บ้างหรือมีคนมาถามว่าทำอะไรมีนู่นนี่นั่นเงี้ยครับซึ่งเขาก็จะต้องเจอเหมือนกันในบ้านเขาก็จะต้องเจอแบบเดียวกับเราแหละครับ ไปดูต่อดีกว่า ได้ครับ โอ้เพลินเลยอะ ผมว่าคนนั่งเรือก็เพลินนะ ใช่คนทั้งเรือเขาก็ชอบครับ ได้ดูวิว ใช่ครับ แต่งานที่เยอะจริง เดินได้ดูเพลินๆเลย ครับ มันก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ผมว่าเป็นคนอยากเที่ยวรอบโลกตั้งแต่เด็กแต่ว่าขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้เที่ยวเมื่อไหร่แต่ไอตัวเนี้ยมันมีอีเวนต์ทั่วโลกครับพี่มันก็จะพาเราไปได้ โดยที่ผมไม่ต้อง โอ้ยหล่อได้ไปมากี่ที่แล้วอะ 17 หรือ 21 ผมจำไม่ได้ครับ ในรอบกี่ปี ตั้งแต่เริ่มปี 2015ครับจนถึงปีนี้ อย่างจีนนะผมไปประเทศเดียวใน11 ครั้งใช่ครับ ที่จีนก็ดีเหรอฮะ ที่จีนรัฐบาลทุกอย่างต้องผ่านรัฐบาลหมด แต่ถ้ารัฐบาลบอกโอเคปุ๊บเขาซัพพอร์ตหมดเลย ดีนะ ดี เฮ้ย ครับ ผมต้องตั้งใจหน่อยผมอยากเผื่ออยากขาดลูกมือไง อ๋อได้ กิ้งเดียวผมไปเจอสวนภูมินะมาผมซ้อมเป็นลูกมือผมลองหน่อย ได้ครับ เอาหน่อยเผื่อได้ไปเมืองจีนรถเอาหน่อยเห็นงานอย่างนี้แล้วรู้ว่าเหมือนผมเตรียมจะไปเมืองจีนอะ วันไปได้ไปเลยพี่สนุก ได้ไปไหมได้ไปคู่กันมันจะมีงานที่ว่าชื่อว่าคอลแลบถูกไหม ใช่ครับ อันนี้เราทำคู่กันเราชื่อว่าคอลเลกคนหนึ่งทำเละคนหนึ่งทำไม่ถูก มันทำให้คนเก่งมันดูเท่ขึ้นไงเห็นไหมเพราะปกติสองคนมันอุ้ยเท่มันไม่สนุกหรอกมันต้องมีคนหนึ่งทำเละแล้วคนหนึ่งมาซ่อมแบบอุ้ยตัวคนซ่อมไม่เก่งว่ะ นี่ที่เสน่ห์ของคอลแลบพี่เป็นเสน่ห์ของการคอลแลบ ดีแต่ผมยอมรับ จริงๆผมทำไม่เป็นหรอกคือผมอยากมารู้จักคนทำกราฟฟิตี้จริงๆว่าเวลาเขาทำจริงมันความรู้สึกมันเป็นยังไงเพราะตั้งแต่เด็กเราถูกปลูกฝังมาตลอดว่าไอ้การพ่นกำแพงมันเป็นเรื่องแบบผู้ใหญ่บ่นเราอะไรแบบเนี้ยพอได้มาพ่นนี่เป็นรู้สึกปลดปล่อยเหมือนกันนะครับ มันก็คือการระบายความรุ่มหลงของตัวเองครับพี่มือเหมือนเราชอบเตะบอลอันนี้เราชอบพ่นเราก็พ่น พ่นไป เป็นความสุขใช่ครับ จริงๆเดี๋ยวนี้งานพวกนี้มันเยอะขึ้นนะเราจะได้ยินคำว่ากราฟฟิตี้เดี๋ยวนี้เข้าหูบ่อยมาก ครับ จะเห็นทั้งงานแบบงานต่างๆของเมืองไทยแล้วก็ของต่างประเทศอีกคำที่ได้ยินบ่อยๆคือพวกแบบสตรีทอาร์ต ใช่ครับ จริงๆผมไม่ค่อยเข้าใจความหมายอะแต่ละคำมันเรียกยังไงความหมายมันคืออะไร ตามหลักสากลแบบใจกว้างนะพี่ ครับ อะไรที่อยู่บนผนังเขาเรียกว่ากราฟฟิตี้หมดครับ อ่า แต่ด้วยความหลากหลายทางเทคนิคมากขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มมีการแบ่งแยกประเภทสตรีทอาร์ตกับกราฟฟิตี้ก็จะเป็น
อะไรที่เป็นตัวหนังสือเท่านั้น ใช้สเปรย์เท่านั้นหรือใช้เป็นแท็กเป็นโทรอัพสตรีทอาร์ตนี่จะทำอะไรก็ได้จะเพ้นท์จะใช้ผู้กันจะทำงานปั้นจัดวางก็เป็นสตรีทอาร์ตขอแค่อยู่ในพื้นที่สาธารณะ อีกอันที่ผมชอบมากๆคือเถิบจากกำแพงงานที่เราคอลแลบกันฝั่งซ้าย ครับ คุ้นๆนะ คุ้นๆนะที่ปิดได้อยู่ว่าคุ้นๆนะ โดนปิดหน้าก็ไม่ค่อยคุ้นแล้วครับ อ๋อเหรอครับ เราหยอกครับ จริงๆแล้วอย่างที่ผมเห็นการแสดงออกทางสัญลักษณ์ทางการเมืองอย่างหนึ่งก็มีศิลปินสตรีทอาร์ตหรือกราฟฟิตี้เข้ามาทำงานด้านนี้เยอะ ที่ผมมองเทคนิคเนี้ยมันคือเทคนิคที่พูดกับคนวงกว้าง ครับ โดยที่ไม่ได้จำกัดเพศวัยฐานะ มันเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการพูดแทนเสียงประชาชนได้ค่อนข้างตรงที่สุดนะสำหรับผมในประเภทหนึ่ง เรามองศิลปะด้านนี้กับการเมืองมันคู่กันยังไงครับ ผมมองแบบนี้ก่อนครับอย่างผมมองว่าศิลปะจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องรับใช้เรื่องของการเมือง เพราะศิลปะมันเริ่มต้นจากตัวเอง ผมเห็นด้วย ใช่ครับไม่ต้องรับใช้ตัวเองก่อน ส่วนใครที่เป็นคนทำงานศิลปะที่มีความสนใจในเรื่องของทางประเด็นทางการเมืองและสังคมเนี่ยก็สามารถแสดงออกได้อย่างที่ตัวเองต้องการเพียงแต่ว่ากราฟฟิตี้กับสตรีทอาร์ตเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือมันพูดกับประชาชนโดยตรงเลย คนเดินมาเห็นเลยในแกลเลอรี่เนี่ยมันกั้นการเข้าชม คนธรรมดาลุงป้าน้าอาก็ไม่กล้าเดินเข้าแกลเลอรี่แล้วเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเขาแต่กับกราฟฟิตี้กับสตรีทอาร์ตมันไม่ใช่เพราะเราไปทำงานในพื้นที่ของเขา คือผมมาพยายามจินตนาการว่าถ้ามันเป็นงานแบบกราฟฟิตี้ ครับ แต่ต้องมาอยู่ในแบบอาร์ตแกลเลอรี่มันจะเป็นยังไงอะ ครับ เป็นแบบนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นงานที่ผมทำบนแคนวาสทำเป็นแบบงานเพนติ้งมากขึ้นนะครับใช้เป็นสีอะคริลิกแต่ว่ามันก็ยังมีลายเส้นคอนเซปต์ความเป็นกราฟฟิตี้อยู่อย่างเงี้ยครับ อันนี้ร่วมสมัยมากนะฮะ อันนี้ล่าสุดเลยครับอันนี้ อันนี้ ชิ้นเนี้ย มัน กำลัง สวยมาก อันนี้จริงๆต้องไปแสดงที่อาร์ตแฟร์ที่ฝรั่งเศสมันเป็นซีรีส์ผมทำอีก3ชิ้นแต่อีก2ชิ้นยังไม่เสร็จก็คือชิ้นนี้มาให้ดูก่อนอันนี้เป็นเซตเป็นการ์ตูนที่ผมชอบครับเอามาประยุกต์รวมกับอุปกรณ์พ่นสีเช่นแบบโดนัลด์ดักก็เป็นกระป๋องสเปรย์อันนี้เป็นลูกกิ้งเป็นมาร์กเกอร์อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งอันนี้เป็นงานสกรีนอันนี้เรื่องความเชื่อครับตามสารอะไรเงี้ยผมก็เลยหยิบคาแรคเตอร์น้ำแดงมาแฟนต้ามาเล่นดูอะไรเงี้ยครับ เจ๋งเลย แล้วก็มีแบบปอไม้ไปขอหวยอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นอเดย์เล่มแรกตั้งแต่ปี 2001 เฮ้ยผมจำเรื่องนี้ได้จำได้ ใช่ไหมครับ ผมจำเรื่องนี้ได้เพราะพี่โจเป็นทศกัณฐ์ ใช่นี่คือที่มาเริ่มต้นนะครับที่แบบคนเริ่มมาสัมภาษณ์กราฟฟิตี้เริ่มแรกๆยุคแรกพอมาดูแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันขายได้อะถามแบบคนนอกเข้าไปหน่อยอะคนทำงานวงการกราฟฟิตี้อะ ครับ อยู่ได้ปะ มันก็อยู่ได้นะครับแต่ว่าคนที่จะขายงานในแกลเลอรี่ได้เขาก็ต้องทุ่มเทกับการทำมันเต็มที่อย่างเงี้ยครับ ทุกงานทุกวิชาชีพ ใช่ครับ เราต้องทุ่มเท ในการทำงานแกลเลอรี่เราก็ยังคงพ่นข้างทางอย่างที่เราไปดูมาอยู่ เราก็ยังคงทำงานพ่นกำแพงตามโจทย์ลูกค้าอยู่ มันก็คือรวมๆอย่างน้อยๆทั้งหมดมันก็ยังเป็นตัวเราครับ นี่แต่ว่านอกจากพ่นตรงนี้เมื่อกี้ตอนเราเดินมาผมเห็น ครับ ไม่ได้แค่แกลเลอรี่ผมเห็นกำแพงของวัด อย่างกำแพงวัดที่เห็นตรงนี้นะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่600 Art Space เนี่ยครับเขาไปดูพื้นที่มาให้เป็นโปรเจกต์ทำเกี่ยวกับเรื่องของสะพานควายชุมชนในที่นี่ครับ ครับ ตัวแกลเลอรี่ตัวนี้ครับเขาก็ซัพพอร์ตศิลปินหลายๆคนเหมือนกันคือสามารถมาจัด exhibition ได้รู้สึกว่าเขาจะไม่คิดค่าแสดงงานอะไรเงี้ยน่าจะมาคุยดูได้เขาค่อนข้างซัพพอร์ตผลักดันศิลปินรุ่นใหม่ๆ มันไม่ได้ผลักดันแค่เรื่องของจิตวิญญาณของเรามันผลักดันให้ชุมชนเดินได้ด้ ใช่ วย ใช่ครับผมทำกราฟฟิตี้เริ่มต้นผมเริ่มทำมาจากความสนุก ผมเริ่มมาจากความชอบผมสนุกกับการที่จะทำผมไม่อยากจะทำงานผมให้มันดูซีเรียสหรือเครียดเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาในแนวนี้ ผมเชื่อครับพอผมคุยงานผมเชื่อเลยว่าเป็น มันมีความสนุกมันมีสีสันอยู่อย่างเงี้ยครับ สำหรับคนที่ไม่ได้เข้าใจงานด้านนี้เลย แล้วบางทีก็ยังเห็นเป็นการทำลาย หรือมองเป็นอะไรที่มันไม่ดีอยากจะบอกอะไรเขาบ้างฮะให้เขาลองหันมามองแบบนี้บ้าง ส่วนตัวผมไม่อยากบอกคนทั่วไปครับเพราะว่าเขาเข้าใจยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา สมมุติว่าผมบอกว่าศิลปะด้านนี้เนี่ยมันมีดีนะมันสวยงามนะวันหนึ่งผมไปทำลายหรือว่าไปพ่นบ้านเขาหรือมีคนอื่นที่ไม่ใช่ผมไปพ่นบ้านเขาก็จะมีตัวอย่างเปรียบเทียบได้ว่ามันไม่ได้จริงอย่างที่คุณพูดเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าคนทำงานศิลปะทำไปเถอะทำอย่างที่ตัวเองต้องการแล้วก็รับผลอย่างที่ตัวเองทำเรารู้อยู่ว่าเราทำอะไรแล้วมันได้อะไรอย่างผมอยากทำเรื่องสิ่งแวดล้อมผมไม่เคยคิดหรอกว่าวันข้างหน้าคนจะเข้าใจว่าผมรักสิ่งแวดล้อมขนาดไหนแต่หน้าที่ผมมีแค่ทำไม่ได้ทำให้ทุกคนมารักสิ่งแวดล้อมได้แต่อย่างน้อยก็ทำให้รู้สึกว่ามันมีคนแคร์สิ่งแวดล้อมแล้วพอมันมีจำนวนมากขึ้นคนที่ไม่ได้เสพศิลปะคนชาวบ้านทั่วไปที่ยังไม่เข้าใจเขาจะเปลี่ยนตามเองแต่ถ้าเราไปสั่งให้เขาเข้าใจเนี่ยผมรู้สึกว่าศิลปะไม่ควรสั่งให้ใครเข้าใจตามเราผมเชื่อว่าประสบการณ์แต่ละคนไม่เท่ากันอย่างผมรักสัตว์บางคนก็ไม่รักซึ่งผมก็ไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้แต่ผมสามารถทำให้เขามองงานผมที่พูดถึงสัตว์แล้วเขาไม่ได้รู้สึกอยากฆ่าได้ดีครับแต่ก่อนที่ผมจะกลับกรุงเทพนะเดี๋ยวเราไปแชร์ภาพคู่หน่อยผมไม่ได้แบบนี่ผมมากับตัวจริงนี่ผมมาศึกษามา ได้ครับ
นี่ต้องบอกแล้วว่ามีผมเอี่ยวนะถึงแม้ อ๋อใช่ ส่วนที่ผมเอี่ยวมันจะไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่